สวัสดีครับพบกับรายการเฟิร์สคงอะไรตูมมาแล้วอยู่กับเฟิร์สคงเหมือนเดิมเย่มากินน้ำอุ่นด้วยผมสังหารคนไปสัก14-15 คนแต่ลืมรับไอ้ตัวข้างบนเนี่ยมาละลายที่ผมอยากคุณเป็นลายโชคดีคนต่อไปตายด้วยกันโทษนะครับขออนุญาตเปลี่ยนปืนสักนิดปืนใช้ปืนซ้ายปืนไม่ใช่ละดาวลูกตัวเต่าลูกใต้กันแพ้แหละผมกากสุดในทวีปนี้ดูนะดูไอ้มาทีกากสุดแล้วเห็นปะเนี่ยตัวเองไม่ถึง100หรอกปัดเรามาดูกันเวลาเหลือเยอะเปลี่ยนเสื้อระเบิดควันซื้อไว้หน่อยระเบิดควันระเบิดแสงไม่ใช้อันนี้ด้วยไม่เสียดายเพชรหรอกดูผมไม่มีอะไรเกิดขึ้นนอกจากผมจะไม่ได้เปลี่ยนชุดอีกแล้วสาวเว้ย3เลเวลเยอะสุดในเวฟนี้โหดปะล่ะใครเล่นก็เล่นกันได้สนุกนะเชียไม่น่าผมเจอศัตรูแล้วผมเลี้ยงเป้ามีRPG เลี้ยงได้ตูมเงี้ยวตูมตาย1 ลายครับพี่1 ลายไปโหลดทำไมผมไม่เด้งเด้งแล้วเดี๋ยวผมวางไว้แล้วกันใครโง่ไปจะเป็นอะไรบ้ามากเพราะที่คือแผนให้ผ่านหน้าไปในเว็บมาแล้วแต่ไม่เป็นไรเสียดายไปต้องอ้อยหล่นเลยสวัสดีไอ้สวัสดีไม่ดูนะแต่มันก็ออกมาก็ดูดิสมเด็จเนี่ยเพื่อนผมออกไปแล้วใครก็ไม่รู้นะขอรับโง่กันหมดตอนนี้อยู่ไงภาวะโง่กันหมดตูมเฮ้เราจัดการได้แป๊บก่อนนี้ผมจะเล่นชุดประจำตัวผมเลยนี่ชุดประจำตัวชุดประจำกางเกงในอยู่นะกนผมนี่ไงทนลืมนะครับปืนสำหรับตัวนี้มันใช้อะไรใครที่ดูของผมก็พิมพ์บอกหน่อยแล้วกันทำไรบ่เข้าใจบ่นี่มาเลยชื่อประจำตัวโอ้ยแต่เป็นชุดเดิมอยู่คุณอ่านออกไหมเดี๋ยวแอบลอยคนข้างล่างอย่างนี้นั่นมันมีคนอยู่ลืมไปมันไม่ใช่ระเบิดโยนทำลายทิ้งรู้จักว่านักทำลายระเบิดทำอะไรเนาะทำเลยตุ้มทำไรได้แล้วไอ้ไม่ได้มาขออะไรทั้งสิ้นไอ้แค่มาฆ่าคุณไอ้ไม่ผิดใช่หรือไม่ผมยืนเฉยๆให้คนฆ่าเลยมาเลยมาฆ่าตัวเองตายก็ได้มีวิธียังโง่อีกมาระวังนะเก็บระวังนะเพื่อนช่วยจัดการระเบิดใครโง่กันเนาะไม่มีปืนดีๆไม่ยังใจนี่กันดีนี่โอ้โหลดตูมดูเราลอยตบมือหน่อยเร็วนี่กี่โมงวะ
อุ้ยอย่าตายเลย นอกจากว่าครับผมไม่ได้ใช้ปืนนี่นานแล้วอะใช้ก็ใหม่ใช้ไป2-3 วันแล้วแต่นอกจากฆ่าตัวเองตายไม่ได้ระวังหน้าตอนที่ของผมนะใช่ปะใจว่าเข้าใจไหมพูดอย่าตอบหน่อยผมมองว่าไม่มีใครเลยผมไม่ซื้อแล้วทีหลังนะวันนี้ผมก็จะไปเล่นอีกฉากหนึ่งฉากนะโอ้โหเปิดดูในสุดท้ายเลยอะแต่ก็หายคนจะเยอะอยู่9 คนแต่น่าจะมีคนไปเลยโดนระเบิดผมไม่ได้มันต้องมีคนโง่โดนเนี่ยผมไม่ใช้แหละทัศนัยหลายหัวคนดีกว่านี่น่าเป็น2-2เลเวลเยอะสุดในแข่งนี้ไหนน่าจะใช่ไม่ใช่ดูมาใช่ยังได้สมองไปเจอกันเลยนี่ดูผมนี่อ้าวหมดเวลาโทษด้วยเห็นไหมครับ2-2ใครจะเก่งกว่ากันใครจะใหญ่กว่ากันโอ้โหดีเพื่อนสวัสดีเอลูเอลน้อยไอ้กากเจอศัตรูแต่อย่างแรกผมเป็นโง่คนแรกจัดการไปแล้วคนหนึ่งผมไม่ได้จัดการนี่นะมันก็กันเอาเองอุ้ยตูมนัดเดียวก็จะตายเลยตูมอุ้ยแมวโอ้ไม่ระยะป้องกันตัวเยอะตูมจะบอกนะอ้อมไปข้างหลังอะตูมนี่มันตายคนแรกเราก็จะไม่ใช้เราไม่อยากเป็นหัวโจบอีกแล้วบุกเลยแล้วกันบุกเลยโอ้ยตายใครวะชื่อนี่จำไว้ไอ้อ้วนนะคะก็นี่แหละโหดสุดแล้วที่ใช้มาอุ้ยใครอีกแล้วตลอดเลยแต่ไม่เป็นไรเพราะเราล็อกเงียบกลับมาเก็บศพของตัวเองเห็นว่าผมยิงนัดเดียวศพแล้วตายแหละไม่ได้สลบอย่างเดียวหรอกมาเลยมาตูมโดนหลอยใครวะยังไม่ได้สังหารทิ้งไอ้นี่โดนไหนระวังนะเรื่องของผมนะตูมนัดเดียวไม่จอดอ่ะจอดทีหลังลืมตายนะดีเพื่อนสวัสดีนะยังไม่ได้เปิดอะไรกันเปิดแล้วมีปืนกากมือปืนแห่งความกากนี้เจ้ามาตกเป็นลูกน้องของข้าเถิดจะเกิดผลต่างคนต่างตายไม่รู้เรื่องเลยระวังง่ายน้องโอ้ยใครยิงเรายิงเองพี่ระวังนะบอยระวังไม่เข้าใจเหรอนี่ก็บุกเลยดิบุกเลยเนี่ยนี่ก็บวกเลยไม่ต้องไปกลัวมันบวกมันผู้ชายกลัวได้เหรอแงบปูมไม่ต้องกลัวช็อกกันปืนจะใหญ่แค่ไหนเรามีปืนเดียวเราก็ชนะได้เพราะเราเก่งกาจกันแน่ครับผ่านไปหลายนาทีแล้วผมก็ไอ้นั่นอยู่ไหนวะ
สังหารสังหารมาคนเดิมอยู่นี่ไอ้น้องอู้หูไอ้ปืนกากลงไปตู้มจิ้วปืนอะไรวะถัดไปทีนี้โชว์ละโชว์เก่งเก่งว่าเก่งเปล่าจะจบแบบอนาถสักหน่อยผ่านไปครับทีมสเวนเซนกับทีมไอเฟิร์สอยู่ที่เท่าไหร่วะอยู่ที่สี่อันดับแรกนะก็อันดับแรกก็ดีพอดีก็จบไปกับเกมนี้นะครับผมมาทำแค่นี้แหละบ๊ายบายลาก่อยนะท่านผู้ชมเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะแคสเรื่องล็อกเกมดีๆใหม่ลาก่อนลืมบอกไปอย่างหนึ่งนี่นะโหลดอีกตัวนี้โอเคเกมนี้ก็โหลดมาเล่นกันได้นะเกมนี้ด้วยเสียเงินนะโหลดในนี้ก็ไม่เสียเนี่ยเดี๋ยวให้ดูผมก็งูไปแป๊บนึงก็ไม่ได้อะไรหรอกแค่มาให้ดูผมมีไวไฟนะฉันไม่มีเอาไว้นานจังเลยไวไฟยังไม่ได้จ่ายไม่ฟรียอดนิยมโอ้ยเมื่อยจังเลยอะไรอ่ะไม่รู้อ่ะเกมนี้บ้าฮะที่แล้วผมเล่นไม่รู้เฮ้ยเคลื่อนดินกโรพิชิตมังกรชื่ออะไรอะลายแหละดาทันเชียนปะอะไรอ่ะเป็นเกมใหม่จริงด้วยมันไม่ขึ้นสักทีอะตรงเนี้ยก็ดูแล้วก็ Subscribe กันด้วยนะครับบ๊ายบายแล้วก็จุ๊บ